หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึย้อนกลับไปเมื่อราว100 ปีก่อนในภาคอีสานภูมิภาคยังเป็นป่าดงดิบการเดินทางค่อนข้างลำบากชาวบ้านจะต้องลัดเลาะสัญจรตามป่าเขาจนเกิดเป็นเส้นทางการเดินโดยอาศัยวัวควายในการขับเคลื่อนเกวียนและใช้เกวียนเป็นยานพาหนะบรรทุกสิ่งของต่างๆไปจำหน่ายและเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างหมู่บ้านเมื่อเกิดการสัญจรไปมาเป็นประจำของวัวควายเทียมเกวียนจึงเป็นเหตุให้ถนนบางแห่งในสมัยนั้นมีความลึกลงไปเรื่อยๆประกอบกับน้ำฝนที่กัดเซาะดินจนเกิดเป็นร่องลึกทำให้มีลักษณะเหมือนคลองน้ำแห้งชาวบ้านจึงเรียกทางเกวียนในลักษณะนี้ว่าโซตามภาษาอีสานนั่นเองการหลานชายเพียงคนเดียวของยายสี่เขาอาศัยอยู่กับยายเพียง2 คนเพราะแม่และพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเป็นเด็กการเริ่มลบเร้าขอนั่งเกวียนเอาของไปขายที่ต่างหมู่บ้านด้วยตัวเองซึ่งในสมัยก่อนเด็กผู้ชายจะเริ่มทำงานเป็นตั้งแต่ยังเด็กยายสีจึงไม่ได้ห้ามอะไรในขณะที่การกำลังเตรียมควายเทียมเกวียนยายสีก็ได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้การพักกินระหว่างทางการเดินทางในครั้งนี้กว่าการจะกลับมาก็ใช้เวลาราวๆ1 เดือนฉันไปกับลุงชัยยายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยายเองก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะลุงชัยที่การพูดถึงเป็นนายฮ้อยประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านรู้จักกันเป็นอย่างดีแกทำหน้าที่เป็นผู้นำขบวนเกวียนมีหน้าที่คล้ายผู้ใหญ่บ้านแกเป็นคนกล้าหาญสามารถควบคุมการเดินทางได้ตามความเชื่อของคนอีสานก่อนออกเดินทางยายสีก็ได้นำสายสิญจน์มาผูกข้อไม้ข้อมือเป็นการเรียกขวัญกำลังใจในยามที่ลูกหลานต้องห่างไกลจากบ้านถือเป็นเครื่องรางป้องกันตัวและเป็นคำอวยพรให้ปลอดภัยฉันไปแล้วนะยายเอ็งก็ระวังตัวด้วยล่ะการเริ่มขนข้าวของขึ้นเกวียนเพื่อมุ่งหน้าไปยังลานกลางหมู่บ้านจุดที่คอยหมุนเวียนกันนำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนซึ่งถือเป็นจุดศูนย์รวมของชาวบ้านก็ว่าได้การได้ต้อนควายลากเกวียนไปยังกลางหมู่บ้านพร้อมกับยกมือทักทายลุงชัยที่กำลังเคลื่อนขบวนเกวียนมายังที่นัดหมายลุงชัยยายฉันฝากปลาแห้งมาไว้เป็นเสบียงด้วยนะขอบใจยายเองมากวันนี้ฟ้าดูคลึ้มแปลกๆนะลุงทั้งที่เมื่อเช้าแดดก็ยังออกอยู่เลยจะเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็คลึ้มแบบนี้แหละก่อนออกเดินทางทุกครั้งลุงชัยจะย้ำกับทุกคนเสมอว่าเวลาเข้าป่าอย่าพูดถึงสิงสาราสัตว์เวลากลางคืนอย่าพูดถึงผีระหว่างทางถ้าเห็นอะไรก็อย่าทักให้ทำเป็นไม่เห็นเพราะถ้าหากพูดถึงอะไรก็มักจะได้เจอกับสิ่งนั้นหลังจากตกลงกันแล้วลุงชัยก็บอกพรรคพวกให้เคลื่อนเกวียนโดยมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเส้นทางที่พวกเขาจะใช้เดินทางในวันนี้เป็นทางลัดไปที่หมู่บ้านใกล้เคียงได้ไวที่สุดซึ่งจะต้องผ่านทางเกวียนรางที่ไม่มีใครกล้าใช้เส้นทางนี้มานานแล้วเพราะหากผ่านเข้าไปในช่วงกลางคืนก็ต้องพบเจอกับความเหี้ยนจนต้องจับไข้หัวโกรนกันทุกคนการเดินทางครั้งแรกของการซึ่งมีลุงชัยนำหน้าเขาอยู่ไม่ห่างเขารู้สึกสนุกตื่นเต้นตลอดทั้งทางตามประสาเด็กชายวัยรุ่นเมื่อเดินทางมาครึ่งค่อนวันก็มาถึงยังโศกทางเกวียนรางที่เป็นทางแคบขนาดพอดีเกวียนการที่อยู่รั้งท้ายก็รู้สึกวิวเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอด
เขาคิดว่าคงระแวงไปเองเพราะยังไม่ชินกับการเดินทางเขารู้สึกว่ามีเสียงเกวียนตามท้ายเขามาซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เพราะเขานั้นอยู่รังท้ายสุดเมื่อเขาหันไปมองก็ปรากฏว่ามีเกวียนแล่นตามหลังมาจริงๆแต่ไม่มีวัวในการลากจูงมีเพียงเกวียนที่เคลื่อนที่เองเฮ้ยไอ้ก้านรีบตามมาเขากำลังจะตะโกนแหกปากแต่ลุงชัยก็ได้หันมาตวาดเตือนไว้เสียก่อนการพยายามเร่งเกวียนของเขาเพื่อไม่ให้ห่างจากขบวนมากนักและพยายามจะไม่หันกลับไปดูเวลาล่วงเลยมาได้ไม่นานดวงอาทิตย์ก็ลับทิวไม้ไปอย่างรวดเร็วราวกับต้องการให้ขบวนเกวียนพักกลางทางโศกอาถรรพ์แห่งนี้ลุงชัยได้บอกกับพรรคพวกให้หาพื้นที่ราบข้างทางเพื่อหยุดพักเพราะท้องฟ้าวันนี้มืดไวกว่าปกติแม้ลุงชัยจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะต้องพักค้างแรมในทางเกวียนแห่งนี้ก็ตามพอได้พื้นที่ที่เหมาะแก่การค้างแรมทุกคนก็เอาเกวียนมาล้อมเป็นวงให้วัวควายนอนอยู่ข้างในเหมือนคอและก่อกองไฟเพื่อไล่ยุงและกันสัตว์ป่าเพราะเมื่อก่อนป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่มากยังมีเสือชุกชุมอยู่ในบางพื้นที่หลังจากทุกคนกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วต่างก็พากันแยกย้ายเข้านอนการที่นอนไม่หลับเพราะไม่ชินกับการนอนบนเกวียนเขารู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆเป็นกลางคืนที่วังเวงชอบกลมีเพียงเสียงกอไผ่เสียดสีกันก่อให้เกิดจินตนาการต่างๆนานาสร้างความหลอนในจิตใจอยู่ไม่น้อยสักพักก็ได้มีเสียงเขย่าพุ่มไม้ดังขึ้นการจึงลุกขึ้นมาสาดส่องสายตาไปรอบๆเขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นลูกตาคู่หนึ่งแทรกอยู่ระหว่างพุ่มไม้ไม่ไกลมากนักมันกำลังจ้องมองมาที่เขาการกำลังจะแหกปากร้องแต่ลุงชัยก็รีบเอามือมาปิดปากไว้ได้ทันนอนได้แล้วอย่าไปสนใจมันเวลาได้ผ่านไปสักพักการที่ยังนอนไม่หลับจึงได้มานั่งอยู่ข้างกองไฟจู่ๆก็ได้มีกิ่งไม้ตกลงมาตรงหน้าเขาการไม่ได้เอะใจอะไรเขาลุกไปหยิบกิ่งไม้นั้นแล้วโยนใส่เข้าไปในกองไฟแต่ผ่านไปสักพักก็ได้มีกิ่งไม้ตกลงมาอีกครั้งราวกับว่ามีคนตั้งใจโยนลงมาทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงฝีเท้าเดินออกมาจากป่าเสียงนั้นไกลเข้ามาทางกองไฟก่อนจะปรากฏให้เห็นร่างของชายสูบผอมตาแดงก่ำลำตัวพรุนไปด้วยรูกระสุนเขาเข้ามานั่งยองๆต่อหน้าการก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งกูหิวมีข้าวให้กูกินบ่การที่เห็นอย่างนั้นก็ตัวแข็งทื่อไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เขาทำได้แค่มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นก่อนที่สักพักภาพทุกอย่างจะตัดไปไอ้ก้านเอ็งมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ก้านลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยอาการผวาเขาได้เล่าเรื่องที่เขาได้เจอให้ทุกคนฟังลุงชัยจึงได้ทำพิธีเรียกขวัญพร้อมกับเอาสร้อยพระมาคล้องคอให้เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานอาการของก้าก็ค่อยๆดีขึ้นลุงชัยได้เล่าว่าช่วงกลางคืนที่ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านเส้นทางเกวียนนี้ก็เพราะถูกผีหลอกกันเป็นประจำบ้างก็เจอผีนั่งเกวียนตามหลังมาบ้างก็เจอผีนั่งห้อยขาบนต้นไม้ผีป่าเหล่านี้เกิดจากผู้คนที่โดนฆ่าตายจากการถูกปล้นหรือฆ่ากันเองระหว่างทางเพราะเรื่องเงินทองจนกลายเป็นผีเฝ้าทางเกวียนแห่งนี้แม้กระทั่งกลางวันแสก
ถ้าต้องผ่านโศกทางเกวียนแห่งนี้ ก็ต้องลุ้นในใจ ว่าถ้าผ่านพ้นแต่ละโค้งไป จะต้องเจอกับอะไรสวนทางมาบ้างติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องทางเกวียนผีโศกอาถรรพ์หวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ